บ้านทะเลหมอกพบกับเฟรลี่กันอีกแล้วเดี๋ยววันนี้เฟรลี่จะพาไปดูรางกระเบนที่พ่อมาพานะคะต้องบินโดนไหมถ้าคุณจะถ่ายรูปขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะกล้องเราที่เราถืออยู่น่ะมันใกล้จะแบตหมดแล้วบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้ามากางเต็นท์ไม่ก็ไปไหนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเราเต็นท์เสร็จแล้วของเสร็จแล้วเราจะให้ดูนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวให้ดูนะคะขอเดี๋ยวมา